ใน EP ที่2นี้เรามาต่อกันในช่วงของการขยายลายตรงชายกระโปรงเหนือหัวเข่านะคะกระโปรงตัวนี้จะเริ่มขยายลายเพิ่มหลักในแถวที่62นะคะซึ่งมีความยาวที่41เซนหรือประมาณ16นิ้วความยาวของกระโปรงช่วงนี้จะอยู่เหนือหัวเข่าประมาณ1ฝ่ามือนะคะตรงจุดที่เราจะเริ่มขยายลายตรงชายกระโปรงนี้ขึ้นอยู่กับผู้สวมใส่ด้วยนะคะว่ามีส่วนสูงมากน้อยแค่ไหนนะคะความยาวของกระโปรงเราจะต้องเผื่อหลังการซักรีดด้วยนะคะเพราะว่าหลังซักรีดจะสามารถยืดออกได้อีกประมาณ 3-5 เซนติเมตรพอเราถักมาถึงแถวที่61หรือแถวที่เราถักเอฟตลอดแถวแบบนี้นะคะปิดแถวนี้แล้วทำการเลื่อนห่วงไป2ครั้งนะคะแทงเข็มแล้วดึงไหมผ่านเลื่อนห่วงครั้งที่2จุดที่เราขึ้นงานมันจะไปอยู่ตรงปลายกลีบที่2แบบนี้นะคะขึ้นต้นด้วยโซ่3ค่ะนับไป4หลักนะคะถักเอฟลงตรงหลักที่4ตรงนี้จะเป็นกึ่งกลางพอดีจำนวน6หลักนะคะจากช่วงก่อนถักแค่5หลักตรงนี้เราจะขยายลายจะเพิ่มเป็น6หลักเอฟ6หลักลงจุดเดียวกันแบบนี้นะคะ5 6พอถักครบ6หลักถักโซ่3นะคะ1 2 3นับไป4หลักค่ะแทงเข็มลงไปแล้วก็ถักเอลงไปตรงจุดนี้แล้วถักโซ่5ค่ะ1 2 3 4 5นับไป4หลักถักเอลงหลักที่4ค่ะถักโซ่3นับไป4หลักถักเอฟลงจุดตรงกึ่งกลาง6หลักถักวนไปแบบนี้จนจบแถวเลยนะคะแถวต่อไปเราก็จะถักเหมือนเดิมตามที่เราเคยถักเลยนะคะเพียงแต่จุดนี้เราจะเพิ่มจำนวนหลักจาก5เป็น6หลักแค่นั้นหลังจากที่เราทำการขยายลายโดยการเพิ่มจำนวนหลักพอมาถึงแถวนี้แล้วจำนวนหลักของเรามันจะเพิ่มขึ้นตรงจุดเริ่มต้นของแถวต่อไปเราจะทำการเลื่อนห่วง3ครั้งนะคะตรงจุดนี้2 3ขึ้นต้นด้วยโซ่3เหมือนเดิมนะคะ1 2 3แล้วเราจะนับไป5หลักนะคะ1 2 3 4 5ถักเอฟลงจุดนี้ค่ะมันจะกึ่งกลางพอดีจำนวน6หลักนะคะแถวนี้2 3 4 5 6ครบ6หลักแล้วถักโซ่3ค่ะนับไป5นะคะ1 2 3 4 5ถักเอ็กลงตรงจุดนี้ค่ะแล้วถักโซ่5 1 2 3 4 5นับไป5หลักนะคะ1 2 3 4 5ถักเอ็กลงหลักที่5ตรงนี้ค่ะโซ่3นับไป5หลักถักเอฟลงตรงจุดนี้อีก6หลักถักวนซ้ำไปแบบนี้จนจบแถวเลยนะคะการขยายลายโดยการถักเอฟ6หลักนี้เราจะทำแค่2ช่วงลายนะคะแถวต่อไปเราก็จะถักวนซ้ำไปเหมือนเดิมให้จบลายนะคะพอเราขยายลายตรงช่วง6หลักมาได้2แถวลายแบบนี้แล้วนะคะแถวต่อไปจุดที่เราจะขึ้นเราจะขยายลายเพิ่มจาก6เป็น7หลักนะคะแทงเข็มปิดงานแถวนี้แถวที่เป็น F ตลอดแถวแบบนี้นะคะเลื่อนห่วงไป3ครั้งเหมือนเดิม3ถักขึ้นต้นด้วยโซ่3นะคะนับไป5หลักเหมือนเดิมมันจะอยู่กึ่งกลางพอดีค่ะตรงจุดนี้เราจะเริ่มถักF ตรงนี้เป็น7หลักนะคะ2 3 4 5 6 7ครบ7หลักแล้วถักโซ่3ค่ะ1 2 3นับไป5เหมือนเดิมค่ะแทงเข็มแล้วก็ถักเอลงตรงจุดนี้โซ่5ค่ะแล้วนับไป5หลักเหมือนเดิมถักเอลงหลักที่5ตรงนี้โซ่3นับไป5หลักถักเอฟลงตรงจุดตรงนี้อีก7หลักนะคะแถวนี้จะเป็น F 7หลักตลอดแถวเลยนะคะถักไปจนจบแถวเลยค่ะต่อไปก็ถักเหมือนเดิมนะคะถักไปจนจบลายเลยค่ะพอเราถักจบลายมาถึงแถวที่ถัก F ตลอดแถวแบบนี้ปิดงานแถวนี้แล้วทำการเลื่อนห่วงไป3ครั้งนะคะ
เมื่อเราขยายลายโดยการเพิ่มจำนวนหลักเป็น7หลักตรงจุดนี้หลักตรงนี้เราเพิ่มขึ้นเพราะฉะนั้นตรงนี้เราจะทำการนับเพิ่มจำนวนหลักไปอีกนะคะโซ่3ค่ะตรงจุดนี้เราจะนับเพิ่มเป็น6หลักนะคะ1 2 3 4 5 6ถัก x ลงหลักที่6ตรงนี้นะคะมันจะอยู่กึ่งกลางของดอกพอดีจุดนี้ถัก f 7หลักนะคะ1 2 3 4 5 6 7ถักโซ่3 1 2 3นับไป6หลัก1 2 3 4 5 6ถัก x ลงหลักที่6ตรงนี้ค่ะมันจะอยู่ตรงปลายกลีบตรงนี้พอดีพอมาถึงจุดนี้เราจะมีการเพิ่มจำนวนโซ่นะคะจาก5เป็น6 1 2 3 4 5 6นับไป6ค่ะถัก x ลงตรงจุดนี้นะคะเพิ่มหลักเพิ่มโซ่นะคะตรงจุดนี้โซ่3นับไป6ถัก f 7หลักตรงจุดเดียวตรงกึ่งกลางตรงนี้นะคะ f 7หลักค่ะถักวนซ้ำไปแบบนี้จนจบแถวเลยนะคะแถวต่อไปเราก็จะถักเหมือนเดิมปกติเหมือนแถวก่อนที่เราเคยถักนะคะให้จบลายไปเลยค่ะแถวที่มีการขยายลายโดยการถัก f 7หลักนี้เราจะทำการถักเป็น3ช่วงลายนะคะจากจุดที่เราเริ่มขยายลายขยายดอกโดยการเพิ่มจำนวนหลัก6หลักได้2แถวแบบนี้นะคะอีก3แถวนี้จะเป็น f 7หลักแถวต่อไปเราจะขยายลายอีกโดยการเพิ่มการถัก f เป็น8หลักนะคะทำการเลื่อนห่วงไป3ครั้งนะคะตรงจุดนี้1 2 3ขึ้นต้นด้วยโซ่3เหมือนเดิม1 2 3นับไป6หลักค่ะ1 2 3 4 5 6ถัก f ลงตรงจุดนี้จำนวน8หลักนะคะ1 2 3 4 5 6 7 8ครบ8หลักถักโซ่3นับไป6หลักเหมือนเดิมค่ะแทงเข็มแล้วก็ถัก x ลงตรงจุดนี้โซ่6นับไป6หลักถัก x ลงโซ่3นับไปอีก6หลักถัก f ลงตรงจุดนี้จำนวน8หลักนะคะถักวนไปแบบนี้จนจบแถวพอเราถักจบลายในแถวที่ f 8หลักมาถึงแถวนี้แถวที่ f ตลอดแถวแบบนี้จำนวนหลักของเราจะเพิ่มขึ้นนะคะแถวต่อไปเราจะต้องเพิ่มจำนวนหลักที่เราจะถัก x ลงไปนะคะปิดแถวนี้แทงเข็มแล้วดึงไหมผ่านทำการเลื่อนห่วงไป4ครั้งนะคะตรงจุดนี้1 2 3 4แถวนี้เราจะเพิ่มโซ่นะคะเป็น4โซ่1 2 3 4นับไป7หลักนะคะ1 2 3 4 5 6 7ถัก f 8หลักลงตรงหลักที่7มันจะตรงกึ่งกลางดอกพอดีนะคะ8หลักค่ะ2 3 4 5 6 7 8ถักโซ่4โซ่นะคะตรงจุดนี้1 2 3 4นับไป7หลักค่ะ1 2 3 4 5 6 7
ถัก x ลงหลักที่7ตรงนี้นะคะแล้วถักโซ่6นะคะตรงจุดนี้1 2 3 4 5 6นับไป7หลักค่ะถัก x ลงแล้วถักโซ่4นับไปอีก7หลักถัก f ลงหลักที่7จำนวน8หลักนะคะถักวนไปแบบนี้จนจบแถวต่อไปก็ถักเหมือนเดิมปกติเหมือนที่เคยถักมาเลยนะคะแต่ตรงจุดนี้เราจะเพิ่มจำนวนหลักเป็น8หลักแล้วก็โซ่ด้านข้างตรงนี้จาก3เป็น4โซ่นะคะ8หลักนี้เราจะถักแค่2ช่วงลายนะคะเราก็จะได้ความยาวของกระโปรงที่พอดีแล้วจากจุดที่เราเริ่มขยายลาย F6 หลักได้2แถว F7 หลักจะได้3แถว F8 หลักจะได้2แถวนะคะความยาวของกระโปรงที่ได้นะตอนนี้อยู่ที่23นิ้วนะคะพอเราได้ความยาวของกระโปรงตามที่เราต้องการแล้วเราจะมาเก็บลายริมโดยการเก็บลายริมเราจะเก็บลายริมตรงแถวนี้นะคะแถวที่เป็น F ตลอดแถวแบบนี้โดยการถัก X ลงไปแบบนี้นะคะการถัก X หรือควักธรรมดาแบบนี้นะคะจำนวน5หลักค่ะแล้วถักโซ่3 1 2 3แทงเข็มย้อนกลับมาตรงจุดนี้นะคะแล้วก็ควักไหมออกมาแล้วก็ปลดแล้วทำถัก x ลงหลักถัดไปเลยค่ะจำนวน5หลักนะคะ1 2 3 4 5แล้วถักโซ่3โซ่ค่ะแทงเข็มย้อนกลับมาตรงหลักตรงนี้นะคะควักไหมแล้วก็ปลดแล้วถัก x ลงไป5หลักทำแบบนี้จนจบแถวก็เป็นอันเสร็จสิ้นในการเก็บลายริมชายกระโปรงของเรานะคะลายริมชายกระโปรงของเราที่ได้ออกมาก็จะมีลักษณะเป็นแบบนี้นะคะต่อไปเราจะมาถักช่วงเอวกระโปรงกันนะคะเป็นขั้นตอนสุดท้ายของกระโปรงตัวนี้แล้วเริ่มต้นโดยการแทงเข็มลงตรงจุดนี้นะคะในการถักเอวกระโปรงแถวนี้เราจะทำการถัก x หรือควักธรรมดาลงตรงห่วงโซ่ตรงนี้2หลักก่อนนะคะ1 2แล้วถัก x ลงตรงช่องตรงนี้อีก1หลักห่วงโซ่2หลักถักแบบนี้ไปจนจบแถวแรกเลยนะคะพอถัก x มาจนจบแถวครบรอบแถวแล้วแถวต่อไปเราจะขึ้นต้นด้วยโซ่3 พันหัวเข็ม1ครั้งถัก F หรือพอ1คอลงทุกหลักเลยนะคะแถวนี้ถัก F ไปจนจบแถวเลยนะคะแถวที่2นี้พอถัก F มาจนจบแถวที่2แล้วปิดงานแถวที่2แทงเข็มแล้วดึงไหมผ่านแถวต่อไปขึ้นต้นด้วยโซ่3แถวนี้เราจะทำการถักควักหน้าและควักหลังสลับกันนะคะพันหัวเข็มแล้วสอดเข็มเข้าไปแบบนี้นะคะแล้วก็ควักไหมออกมาดึงไหมขึ้นมาแบบนี้หลักต่อไปพันหัวเข็มสอดเข้าไปข้างหลังแบบนี้นะคะสอดเข็มอ้อมหลักไปแบบนี้แล้วก็ควักไหมออกมาปลดเป็นการถัก F แต่เวลาเราควักไหมหรือแทงเข็มเข้าไปเราสอดเข็มอ้อมไปแบบนี้นะคะควักหน้าอันนี้ควักหลังเราจะสอดเข็มอ้อมไปแบบนี้สลับกันไปแบบนี้จนจบแถวเลยนะคะแถวนี้งานที่ได้ในแถวนี้ก็จะยังไม่เป็นลายสักเท่าไหร่นะคะพอถักมาจนจบแถวแล้วเราปิดแถวนี้โดยการแทงเข็มแล้วดึงไหมผ่านแบบนี้แถวต่อไปถักขึ้นต้นด้วยโซ่3พันหัวเข็ม1ครั้งหลักไหนที่ควักด้านหน้าก็ให้ควักด้านหน้านะคะควักด้านหลังควักด้านหลังพันหัวเข็มควักด้านหน้าหลักที่3หลักที่4ควักด้านหลัง
หลักที่5ควักด้านหน้าพอเราได้ครบ5หลักแล้วตรงจุดนี้เราจะถักขั้นด้วยโซ่1แล้วเว้นไป1หลักนะคะตรงนี้ช่องนี้เราจะเว้นไว้เพื่อที่จะร้อยเชือกในการผูกเอวกระโปรงกันนะคะควักด้านหลังพันหัวเข็มควักด้านหน้าถักไป5หลักแล้วก็ถักโซ่1เว้น1หลักนะคะถักแบบนี้ไปจนจบแถวเลยในแถวนี้งานที่ได้ก็จะออกมามีลักษณะเป็นแบบนี้นะคะพอถักจนจบแถวที่4แล้วปิดงานแทงเข็มดึงไหมผ่านขึ้นต้นด้วยโซ่3แถวนี้เราจะถักควักหน้าควักหลังสลับกันไปนะคะหลักไหนที่ควักหน้าก็ให้ควักเป็นด้านหน้าหลักไหนที่ควักด้านหลังก็ให้ควักด้านหลังนะคะตรงจุดที่เราเว้นไว้ช่องว่างตรงนั้นเราถักเอฟธรรมดาไปเลยค่ะควักด้านหลังควักด้านหน้าตรงจุดนี้เป็นช่องว่างที่เราเว้นไว้ใช่ไหมคะเราก็จะถักเอฟลงไปธรรมดาแบบนี้เลยแล้วก็ควักด้านหน้าถักไปจนจบแถวเลยนะคะแถวต่อไปแถวที่6และ7เราก็จะถักควักหน้าสลับกับควักหลังอีก2แถวแล้วเราก็จะเก็บลายริมตรงเอวกระโปรงกันเลยนะคะพอถักมาถึงแถวที่7นี้นะคะเราก็จะถักควักหน้าควักหลังขึ้นต้นด้วยโซ่3ควักหน้าควักหลังแถวนี้เป็นแถวสุดท้ายแล้วนะคะคือแถวที่7ค่ะแถวที่6ก็ถักแบบนี้เหมือนกันนะคะปิดงานแถวที่7แทงเข็มแล้วดึงไหมผ่านแถวต่อไปเราจะเก็บลายริมตรงเอวกระโปรงนะคะตรงนี้เราจะถัก X เหมือนกันกับตรงลายริมชายกระโปรงนะคะถักโซ่1ก่อนค่ะแล้วถัก X ลงหลักแรก X หรือควักธรรมดาลงไปจำนวน5หลักนะคะ1 2 3 4 5ถักโซ่3ทำหนามเตยนะคะโดยการแทงเข็มตรงช่องตรงนี้ค่ะแล้วก็ควักไหมแล้วถัก X ลงหลักถัดไปจำนวน5หลัก3 4 5โซ่3ทำหนามเตย X ลงหลักถัดไปถักแบบนี้ไปจนจบแถวก็เป็นอันเสร็จสิ้นของการถักตรงช่วงเอวกระโปรงของเรากันนะคะลักษณะของเอวกระโปรงที่เราได้ก็จะออกมาเป็นลักษณะแบบนี้นะคะแล้วเราก็นำเชือกผู้มาร้อยเพื่อที่จะใช้ในการผูกเอวกระโปรงของเราแบบนี้นะคะวิธีการถักเชือกทำผู้ตกแต่งแบบนี้จะแปะลิงก์คลิปสาธิตวิธีการทำไว้ในคำอธิบายใต้คลิปนี้นะคะขนาดของกระโปรงตัวนี้ที่ได้รอบสะโพกจะอยู่ที่42นิ้วขยายได้44นิ้วความยาวของกระโปรงอยู่ที่24นิ้วนะคะในคลิปนี้ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะคะเจอกันในคลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ